อันนี้ปลาทูหรือกบเนี่ยกระโดดจังเลยทุกก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินิไบค์ชาแนลวันนี้เรากำลังจะไปลั่นบางสะพานกันนะครับถามว่า1,300เจอก็300เลยนะครับวันนี้เราจะไปร้านกิน KFC KFC มีแต่รถแรงๆทั้งนั้นโอเคครับเดี๋ยวเราจะกันถ่ายรูปกันแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปกิน KFC แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมินิไบค์แล้วก็ช่องลั่นทุกวันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวรับชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย